สวัสดีครับพามาชม CB 650R ปี2019นะครับเมื่อวานเพิ่งไปเปลี่ยนท่อมันนะครับอันนี้เรามาชมท่อครับเป็นท่อเทอร์มิโนนิอิตาลีโคซิสเต็มคาร์บอนนะครับอันนี้ตอนแรกของนุ่นนะครับเดี๋ยวจะมาให้ฟังเสียงกันนะครับฟังเสียงกันนะครับทุกคนสตาร์ทแรกเครื่องยังไม่ได้วอร์มเลยนะครับ